ความต่างระหว่างของใหม่กับของไหนๆหรือแล้วเราก็ทำความสะอาดไปด้วยเลยก็ดีโอเคเข้าล็อกเราสำคัญที่เข้ากริปก่อนนะครับกริปบนเนี้ยโอเคกระดึบไปแล้วเดี๋ยวเราไปลองใส่ดู